สยามทุกทิศทั่วไทยทุกเพลงคือคุณ แข่งเดือดเชียร์มันงานแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดบุรีรัมย์นะคะร่วมกับอบจ.ททท.นะคะเทศบาลตำบลสตึกนะคะเตรียมจัดงานประเพณีแข่งเรือยาวชิง3ถ้วยพระราชทานนะคะชิงเจ้ายุทธจักรแห่งยุทธจักรแห่งลำน้ำมูลนะคะแล้วก็ระบุนำร่องการจัดงาน2วันนะคะก็คือวันที่17นะคะเผื่อมีคุณผู้ชมนะคะเผื่อมีคนเข้ามาชมแล้วก็ซ้อมนะครับซ้อมมากที่สุดของประเทศไทยนะคะซึ่งเงินสะพัดเนี่ยกว่า30 ล้านบาทก็คาดว่าเงินน่าจะสะพัด30 ล้านก็คือจะจัดงานจาก2วันเนี่ยกลายเป็น17วันเลยนะครั้งนี้นะครับซึ่งทางรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับในฐานะประธานอำนวยการจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีนะครับคุณรังสิกรทิมาตรึกะนะครับแล้วก็คุณวิมลนันท์ที่มาตรึกะนะครับนายกเทศมนตรีตำบลสตึกแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มาร่วมแถลงข่าวเตรียมจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีนะครับประจำปี 61 ที่ทางจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยร่วมกับอบจ.นะฮะได้เตรียมจัดขึ้นในวันที่ 3 กับ 4 พฤศจิกายนนี้นะครับที่ลำน้ำมูลอำเภอสตึกการจัดแถลงข่าวเนี่ยก็ร่วมกันประกอบพิธีบวงสรวงศาลเจ้าพ่อวังกรูดนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอสตึกเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนจะมีการจัดงานด้วยนะครับใช่แล้วค่ะแล้วก็นายรังสิกรทิมากฤษกะนะคะประธานอำนวยการจัดงานแถลงว่านะคะการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเป็นประเพณีดั้งเดิมนะคะของชาวบ้านในแถบบริเวณแม่น้ำมูลอำเภอสตึกซึ่งบรรพบุรุษก็ได้มีการจัดแข่งขันกันมายาวนานซึ่งเริ่มตั้งแต่ปีพศ 2480 นะคะเสน่ห์ของการจัดงานการแข่งขันเรือยาวของอำเภอสตึกเนี่ยก็คือเป็นสนามสุดท้ายเป็นสนามท้ายๆของประเพณีของการประเพณีแข่งเรือของประเทศของไทยนะคะซึ่งถือว่าสนามนี้จะเข้มข้นที่สุดนะคะเพราะว่าเรือที่ชนะจากสนามอื่นๆเนี่ยก็จะมาลงแข่งล้างตากันที่สนามนี้นะคะทำให้งานนี้สนุกมันเข้มข้นนะคะในการแข่งเรือยาวของประเพณีแข่งเรือยาวสนามสุดท้ายที่มีโอกาสมาล้างตากันนะครับซึ่งนอกจากนี้ครับประธานอำนวยการจัดงานคุณรังสิกรที่มาตรึกะเนี่ยท่านก็ยังบอกด้วยนะครับว่างานประเพณีแข่งเรือยาวของอำเภอสตึกเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบมาต่อเนื่องเลยนะหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีชาวบ้านสนใจในการซ้อมเรือทุกเย็นก่อนการแข่งขันจนมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเข้ามาขายของในช่วงเย็นทุกวันนะฮะแล้วมันก็กลายเป็นภาพของการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ภาพบรรยากาศที่สวยงามเหมือนในอดีตเลยนะฮะปีนี้เนี่ยก็เลยมีการจัดสถานที่ให้ชาวบ้านเนี่ยมาชมการซ้อมเรือแล้วก็จัดสถานที่จำหน่ายอาหารให้กับพ่อค้าแม่ค้าสินค้าโอท็อปก็วางจำหน่ายนู่นแหละฮะ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาเลยนะมีชาวบ้านมาเดินเล่นแล้วก็ชมการซ้อมเรือกันเยอะจริงๆนะครับก็เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นจังหวัด1 ใน 12 เมืองต้องห้ามพลาดนะฮะซึ่งก็เชื่อว่าจะมีเงินสะพัดในช่วงการแข่งขันเรือเนี่ยไม่น้อยกว่า30 ล้านบาทเลยทีเดียวก็นับตั้งแต่วันแรกที่มีของมาตั้งขายในกัน17 วันเต็มๆเลยนะฮะในการจัดงานครั้งนี้นะสามารถติดตามนะครับรายการต้นสัญญาของเราย้อนหลังได้แล้วทางไหนเอ่ยทางตูลูสโอ้ยไม่ใช่ทางไหนอีกทางบลูทูธอ๋อไม่ใช่ทางไหนอีกทาง YouTube โอ้ยไม่ใช่ทางไหนอีกถูกแล้วอ๋อถูกแล้วนะครับผมทาง YouTube นั่นเองใช่ครับเพียงแค่เข้าไปในช่องทางของไทย Channel เท่านั้นเองครับผมอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ Subscribe นั่นเองนะครับผมคุณนี่ใบมะกรูดได้ไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับด้นสยามทุกทิศทั่วไทยทุกเพลงคือคุณ